นะครับ100%ชาร์จจากบ้านนะครับขับ normal มานี่เป็น X Power นะครับ วิ่งได้อยู่256นะครับใช้แอร์ประมาณนี้นะครับตู้ปตทละ